ทางนู้นเขายื่นชื่อพยานที่จะขึ้นให้การในครั้งหน้ามาแล้วนะครับ ใครอีกล่ะคะ คุณปรเมศครับ เมธแม่จะขึ้นเป็นพยานให้ออนอลิน ว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรกันเนี่ยนะคะ ครับ เขาคงทำทุกอย่างเพื่อจะเอาชนะเราให้ได้ งั้นคุณกิติล่ะคะ เขาออกจากโรงพยาบาลแล้วหรือยัง ตอนนี้เขาลาออกจากที่ทำงานเก่า เราย้ายไปอยู่ที่ใหม่กับเจ้าสัวคาระที่เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ เขาคงถูกซื้อตัวไปแล้วล่ะครับ แล้วเราจะทำยังไงอะคะ นี่พยานก็ไม่มีหลักฐานก็มีไม่พอ เราจะชนะคดีนี้ได้ยังไงอะ ถ้าผู้พิพากษายังไม่ตัดสิน แปลว่าเรายังมีโอกาสครับ แต่เราต้องหาจุดอ่อนคุณอรณรินให้เจอ จุดอ่อนของออนอลิน ส่งภาพมาเลย เดี๋ยวฉันโอนเงินไปให้อีก เกรซนี่ผัวแกมีเมียน้อยอีกแล้วเหรอ พวกผู้ชายนี่มันไม่รู้จักพอหรือไง ฉันสวย ฉันแซ่บขนาดเนี้ย ยังหยุดมันไม่ได้อีกเหรอ แทนที่แกจะด่าผัวแกดูตัวเองก่อนดีกว่าไหมเกรซ ก็มองอยู่นี่ไง ฉันสวย ฉันเลิศ มันจะเอาอะไรอีก ก็แกอาจจะไม่ได้เป็นเมียที่ดี บางทีแกอาจจะชอบด่าผัว เอาแต่ใจคอนโทรลผัวแกก็ทนไม่ไหว เขาก็เลยต้องไปหาคนอื่นไง แกด่าฉันทำไมลิน ฉันก็อยากให้แกมองมุมอื่นบ้าง มึงเมียน้อยอะเหรอ แกว่าใครเมียน้อย ที่แกยังหลอกด่าฉันเลย ถ้าอยากด่า ไปด่าเมียรองแม่โน่นอยู่ๆมาวีนเพื่อนทำไม แกพูดว่าฉันทำไมอะ นี่พอเลยเลิกเถียงกันได้แล้วแล้วนี่แกจะเอายังไง จะไปซัดหน้าเมียน้อย หรือไปจัดการผัว หรือหาผัวใหม่ไปเลย ไม่หา แล้วก็ไม่หย่าด้วย ปล่อยคาๆไว้แบบเนี้ยสนุกดี เอาให้อินเมียน้อยมันลงแดงตายไปเลย แกก็ระวังไว้เถอะลิน ถ้าเมียรองเมธไม่ยอมหย่า แกก็ไม่มีวันได้ผัวเขาหรอก เอาวานาฟี่2 ชิ้นแต่แยกถุงยังเลือกไม่ได้หรอครับ นดแพ้ถั่วนะคะ ฉันก็เลยต้องดูดีๆว่าเค้กอันไหนเนี่ยที่ไม่มีส่วนผสมของถั่วบ้าง ไม่เหมือนเพลินลูกผมนะครับ คนนั้นเนี่ยกินได้ทุกอย่างเลย ดีจังเลยนะคะ ลูกฉันทั้งแพ้ถั่ว ทั้งมีโรคหัวใจเป็นโรคประจำตัว ฉันก็เลยต้องคอยระวังทุกอย่างเป็นพิเศษเลย เหนื่อยแย่เลยนะครับ ถึงเหนื่อยแต่ฉันก็ว่ามันก็สนุกดีนะคะ มันทำให้ฉันรู้ส่วนผสมของเค้กหลาย ๆ อย่างเลย แล้วก็ได้รู้ว่าถั่วมีหลายชนิด งั้นเอาสตรอเบอรี่ชีสเค้กนี้ไหมครับ นดไม่ชอบหรอกค่ะ แต่คนที่ชอบคือเมธ แต่ไม่ต้องรู้สึกผิดหรอกนะคะ คือมันไม่มีอะไรแย่ไปกว่าการที่เมธจะขึ้นเป็นพยานให้ออนาลีนอีกแล้วอะแล้วคุณแม่ของเพลินล่ะคะ เขาชอบอะไรนี่คุณซื้อไปฝากเขาหรือยัง เขาชอบทุกอย่างที่เป็นส้มนะครับ แต่ไม่ต้องซื้อไปฝากเขาหรอกครับ ผมกับแม่ของเพลินเนี่ยเราเลิกกันนานแล้ว ไม่ต้องรู้สึกผิดหรอกครับ มันไม่มีอะไรแย่ไปกว่าการที่เขาจะแวะมาหาผมกับลูกเฉพาะตอนที่เขามีเรื่องเนี่ย ฝากให้ลูก บานาฟี่ไม่มีถั่วผสมครับ เบอร์รี่พายมีวิตามินซีดีกับเด็กค่ะ ขอบคุณ ค่ะ
ค่ะครูไก่ มีอะไรหรือเปล่าคะ แล้วน็อตเป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ ค่ะค่ะ เดี๋ยวรีบไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ โน้ตเป็นไง เจ็บไหมลูก ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวแม่มานะลูก เดี๋ยวแม่เอาครูด้วยนะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ประนดเชิญนั่งก่อนค่ะ นี่คุณเลี้ยงลูกยังไงอะเคยสั่งเคยสอนลูกบ้างไหม ลูกฉันเจ็บตัวเนี่ย คุณแม่น้องออกัสใจเย็นๆก่อนนะคะ คุณเลี้ยงลูกยังไงให้เป็นนักเลงครับ นั่นน่ะสิ ขอโทษนะคะ เลี้ยงลูกยังไงคะ ต้องทำยังไงจะแก้ไขปัญหายังไง คุณจะต้องบอกสอนลูกยังไงคะ ค่ะ มันจะไม่มีแล้วค่ะ ผมจะฟ้อง เดี๋ยวใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆคุยกันนะคะ คุณต้องจัดการเรื่องนี้ให้ผมครับ แม่โกรธนุชหรือเปล่าครับ โน้ตรู้ใช่ไหมว่าโน้ตทำผิด ครับ แม่รู้ว่าโน้ตรักเพื่อน แต่การที่โน้ตไปต่อยคนอื่นแทนไทม์ไทยแบบนั้นอ่ะ มันเป็นเรื่องไม่ถูกต้องนะลูก โน้ตไม่ควรใช้ความรุนแรงแก้ปัญหา แต่โน้ตควรจะไปบอกครู เดี๋ยวเพื่อนก็หาว่านุชขี้ฟ้องอีกอะครับ เป็นคนขี้ฟ้องก็ดีกว่าเป็นคนชอบใช้ความรุนแรงนะลูก ครูเขาเล่าให้แม่ฟังแล้วว่าออกัสไปล้อไทม์ไทยว่าพ่อของไทม์ไทยไปเป็นชู้กับแม่ของอีฟโน้ตก็เลยโกรธแทนเพื่อนโน้ตรู้เหรอลูกว่าชู้คืออะไร ชู้ก็คือคนที่มาแย่งคนที่เขาเป็นแฟนกันอยู่แล้วไงครับไทม์ไทยเคยบอกว่า ตอนที่พ่อเขามาย้ายของออกจากบ้าน แม่เขาก็ร้องไห้ใหญ่เลย เดี๋ยวทำอีกแล้วนะครับ แม่จะเป็นพยานให้เมียน้อย บอกในศาลว่าไม่ใช่เมียน้อยอย่างนั้นเหรอ คนกลางพูดอย่างนี้ก็ต้องเชื่อเปล่าวะ แล้วแกจะทำไงต่อไปอะ ขอบคุณนะคะแม่ที่มาช่วยเป็นพยานให้ลิน คนอื่นจะได้รู้ตัวสักทีว่าใครสำคัญ ไปครับ แม่คะ ถ้าวันนี้คุณบอกศาลว่าคุณกับอรลินเป็นแค่เพื่อนกัน แล้วถ้าศาลเชื่อ บัวก็จะเชื่อค่ะ แล้วเราก็จะได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะแม่ อะไรของคุณนะบัว แม่คะ คือบัวเพิ่งรู้ตัวค่ะ ว่าพอบัวไม่มีคุณแล้ว มันยากมาก ๆ เลย เมื่อวันก่อนเนี้ยโนตก็มีเรื่องกับเพื่อนที่โรงเรียน บัวก็ไม่รู้ว่าบัวจะต้องทำยังไงอ่ะ บัวเหนื่อยแม่ เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะแม่ นะคะ บัวจะยอมแม่ทุกอย่างเลย แม่ ค่ะแม่ เธอคิดจะทำอะไร ก็คุณอยากให้ฉันเชื่อไม่ใช่เหรอ ว่าคุณกับเมธเป็นแค่เพื่อนกัน ฉันก็เชื่อแล้วนี่ไง ฉันจะได้ไม่ต้องหย่ากับเมธไง นะคะเมธเราจะได้กลับมาเป็นสามีภรรยากันเหมือนเดิม บัวจะลืมเรื่องพวกนี้ทุกอย่างเลยนะคะ ถามผู้ชายเขาหรือยัง ว่าเขายังอยากอยู่หรือเปล่า อยากหรือไม่อยากมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณนี่ นี่มันเป็นเรื่องของสามีภรรยา คุณมันก็เป็นแค่คนอื่น ว่าฉันเป็นคน ไม่เอาไม่พอครับคุณอนาลินเข้าไปข้างในดีกว่าครับ ไปครับ รู้ไว้ด้วยนะว่าฉันไม่ใช่คนอื่น
มีอะไรกันหรือเปล่าครับ ไอ้บัวสิ มันบ้าไปละ ถามจริงๆเหอะแกจะยอมมันจริงๆเหรอ ยอมก็โง่ละสา ขอให้พวกนั้นเขาเชื่อฉันแบบที่แกเชื่อฉันเถอะคุณวินคะ ฉันรู้แล้วค่ะ ว่าฉันจะสู้คดีนี้ยังไง เธอมันคือรักทำไมต้องพยายามเธอมัน คุณลินครับ คุณต้องออกไปแล้วครับ แต่ฉันอยากอยู่ฟังเมธเป็นพยาน ไม่ได้ครับ ถ้าคุณอยู่ตอนคุณให้การศาลอาจไม่รับฟังคำพูดของคุณ คุณออกไปก่อนนะครับลิน ถ้าไม่อยากแพ้คุณบัว คุณต้องออกไปครับ เอ้า โดนไล่ออกมาเหรอ โถโถมานั่งนี้มา เรื่องของผัวเมียเนาะ คนอื่นอย่างเราก็ต้องนั่งข้างนอกแบบนี้แหละ ฉันไม่ใช่คนอื่น เฮ้ยพอครับคุณอนาลินเข้าไปข้างในดีกว่าครับไปครับ รู้ไว้ด้วยนะว่าฉันไม่ใช่คนอื่น มีอะไรกันหรือเปล่าครับ ไอ้บัวสิ มันบ้าไปละ ถามจริงๆเหอะแกจะยอมมันจริงๆเหรอ ยอมก็โง่ละสา ขอให้พวกนั้นเขาเชื่อฉันแบบที่แกเชื่อฉันเถอะคุณวินคะ ฉันรู้แล้วค่ะ ว่าฉันจะสู้คดีนี้ยังไง เราต้องทำให้ออยนาลินเนี่ยพูดความจริงออกมาเอง ไอ้บัว ไก่เกลี่ยมันยังไม่ยอมเลย มันจะพูดความจริงได้ไง แกก็เห็นแล้วนี่ว่าเมื่อกี้ออยนาลินโมโหขนาดไหน คนอารมณ์ร้อนแบบออยนาลินเนี่ยนะ ถ้ารู้ว่าเมธไม่ยอมหย่ากับฉันเนี่ยเขาทนไม่ได้หรอก คุณบอกว่าวันนี้ออยนาลินจะขึ้นเป็นพยานปากสุดท้ายใช่ไหมคะ ครับ เดี๋ยวผมจะซักคุณปรเมศให้เขาพูดออกมาว่าเขาจะไม่อยากกับคุณ แต่ตอนนั้นคุณอนันลินจะไม่อยู่ในห้อง ผมคงต้องรบกวนคุณสารไว้นะครับ สบายมาก เรื่องเขี่ยคนให้ของขึ้นเนี่ยงานถนัด แต่คุณสารต้องระวังให้ดีนะครับ เพราะที่หน้าห้องจะมีเจ้าหน้าที่ศาลเดินตรวจตลอดเวลา ทำอะไรอ่ะ ก็เรื่องของเพื่อนฉันก็อยากรู้บ้างสิ ถามจริงๆเถอะเธอไม่อยากรู้บ้างเหรอ ว่ารับหลังเราผู้ชายเขาพูดว่าไง คุณอนาลินเธอมาช่วยงานของทางจังหวัดหลายครั้งครับ เราเป็นเพื่อนกัน เธอเป็นลูกสาวของผู้ใหญ่ที่ผมนับถือ ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็มีภรรยาแล้ว ดังนั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยครับ ที่เราสองคนจะมีความสัมพันธ์อย่างอื่น แล้วรูปที่โจทย์อ้างว่าเป็นรูปที่แสดงถึงความสัมพันธ์ชู้สาวของคุณกับจำเลยล่ะครับ รูปใน Facebook ของคุณอนาลินเนี่ยไม่ใช่รูปผม ส่วนรูปที่เราแต่งชุดไทยก็เพราะว่าเราสองคนเนี่ยไปร่วมงานแฟชั่นโชว์ด้วยกัน
แล้วรูปที่ ผมกอดกับคุณอนาลินในบ้าน ก็เป็นเพราะว่าผมเนี่ยต้องปลอบใจเธอ เพราะเธอเสียใจที่ทำให้ภรรยาของผมต้องเข้าใจผิด แล้วรูปที่เราออกจากโรงแรมด้วยกันตอนเช้า ก็เพราะว่าเช้านั้นเนี่ยผมต้องไปรับเธอ เนื่องจากรถของเธอเสีย แล้วเราก็แค่กลับวสันต์บุรีด้วยกัน ผมหมดคำถามครับ สวัสดีค่ะ ถ้าฉันเอามือเท้าคางเมื่อไหร่อะแกจัดการเลยนะสา เฮ้ย คุณภาวินขึ้นฝั่งแม่แล้ว พยานเป็นสามีของโจทย์ แต่ทำไมถึงขึ้นให้การเป็นพยานจำเลยครับ ก็พวกเรื่องทั้งหมดนี้เป็นความเข้าใจผิดของภรรยาผมครับ ผมเลยต้องมายืนยันความบริสุทธิ์ให้กับคุณอนาลิน เพราะเธอเป็นลูกสาวของผู้ใหญ่ที่ผมนับถือ ผมไม่อยากให้จำเลยแล้วก็ครอบครัวของเธอเนี่ยต้องมาเสียชื่อเสียง โดยที่มีผมเป็นต้นเหตุ พยานสนิทสนมกับครอบครัวจำเลยมากไหมครับ เจ้าสัวอัครเป็นผู้ใหญ่ที่ผมนับถือครับ เรามีการติดต่อกันเรื่องงานบ่อยครั้ง แล้วความสัมพันธ์ส่วนตัวล่ะครับ ไม่มีครับ ผมกับเจ้าสัวอัครเนี่ยเราติดต่อกันเฉพาะเรื่องงาน ไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่สนิทสนมไปมากกว่านี้ แล้วกับจำเลยล่ะครับ ไม่มีครับ ผมติดต่อกับอนาลินผ่านเรื่องงาน ที่เธอมาทำแทนพ่อเธอในบางครั้ง เขาบอกว่าเขาไม่สนิทกับเธออ่ะ แสดงว่าคุณยืนยันว่าคุณไม่ได้มีความสัมพันธ์ชันชู้สาวกับคุณอนาลิน ถูกต้องไหมครับ ไม่มีครับ แล้วคุณมีความสัมพันธ์ชันชู้สาวกับหญิงอื่น ที่ไม่ใช่ภรรยาไหมครับ ไม่มีครับ คุณเคยคิดที่จะหย่าขาดกับคุณบัวบงกฎไหมครับ ขอค้านครับ ทนายโจทย์กำลังให้พยานตอบเหตุการณ์ในอนาคตที่ไม่เกี่ยวข้องกับคดีในวันนี้ครับ ทนายโจทย์ช่วยเปลี่ยนคำถามด้วย ขอโทษครับ ตอนนี้นาทีนี้ คุณมีความคิดที่จะหย่ากับคุณบัวบงกฎใช่หรือไม่ ไม่มี แสดงว่าคุณไม่เคยรักจำเลย ไม่เคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งต่อกัน แต่คุณยังรักโจทย์ที่เป็นภรรยาเพียงคนเดียว ใช่ไหมครับ ผมรักบัวคนเดียวครับ บอกรักบัวเฉยเลยอ่ะ ตอนแรกคิดว่าจะดราม่าแล้วเนาะ กลายเป็นโรแมนติกซะนั้น งั้นแปลว่าคุณยังรัก และอยากใช้ชีวิตครอบครัวกับคุณบัวบงกฎต่อไป แต่จำเลยเป็นแค่คนอื่น ที่คุณไม่เคยจะร่วมชีวิตด้วยถูกต้องไหมครับ ผมไม่ได้คิดอะไรกับอนาลิน อะไรนะครับ พอดีผมไม่ค่อยได้ยิน
ผมไม่ได้คิดอะไรกับออนาลินครับ พูดอะไรนะแม่คุณพูดแบบนั้นออกมาได้ยังไง จำเลย ออกไปจากห้องเดี๋ยวนี้นะ ทนายจำเลย ดูแลลูกความคุณด้วย คุณพูดได้ยังไงตอบมาสิทำไมคุณถึงบอกว่าคุณไม่รักลินมันหมายความว่ายังไงแม่ ไปก่อนครับ ผมหมดคำถามครับ ปล่อยลินเดี๋ยวนี้นะแม่ ลินครับ พูดแบบนั้น ไม่เอา ได้ นะ ยัง ลิน ไง ครับเข้ามาก่อนใจเย็นแล้วฟังผมก่อนได้ไหมลิน แม่ไม่ฟัง ลิน คุณจะไม่ยอมหย่ากับมันเหรอ ใจเย็นครับคุณอนาลิน ที่คุณปรเมศพูดแบบนั้นน่ะถูกแล้ว มันเป็นประโยชน์กับเราครับ เขาถามแค่จะหย่าไหม แล้วไปบอกรักมันทำไม คุณไปบอกรักมันกลางศาลแล้วบอกว่าไม่รู้สึกอะไรกับลินน่ะ ลินใจเย็น นี่ไม่ต้องเลยแม่ หรือเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยมันงอคุณเขาหน่อย คุณก็เลยจะกลับไปคืนดีกับมันเหรอ ลินครับมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะ คุณอย่าเพิ่งเข้าใจผมผิดได้ไหมที่ผมทำไปทุกอย่างเนี่ยก็เพื่อให้คุณชนะ ผมรักคุณนะครับลิน เมื่อกี้คุณบอกรักมันในศาลน่ะ แล้วนี่คุณมาบอกรักลินแบบไหนแล้วที่คุณพูดจริงกับแม่ ตั้งสติดีๆครับคุณอนาลิน นี่เราได้เปรียบมาตั้งแต่ต้นนะครับ เดี๋ยวคุณต้องขึ้นให้การเป็นพยานปากสุดท้าย เราจะชนะหรือแพ้ อยู่ที่คุณนะครับ เธอมันคือรักทำไมต้องพยายามถ้ามันคือรักทำไมต้องมีคำถาม ข้าพเจ้าขอสาบานต่อพระแก้วมรกต เจ้าพ่อหลักเมือง พระสยามเทวาธิราชและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายว่า ข้าพเจ้าจะเบิกความต่อศาลด้วยความสัตย์จริงทั้งสิ้น จำเลยรู้จักกับคุณปรเมศมานานหรือยังครับ ประมาณ 2 ปีค่ะ แม่เขาเข้ามาเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดที่วสันต์บุรี ครอบครัวของฉันทำธุรกิจ ก็เลยต้องติดต่องานผ่านหน่วยงานราชการ เราได้เจอกันบ่อยตามงานก็เลยรู้จักกันค่ะ จำเลยไปไหนมาไหนกับคุณปรเมศบ่อยไหมครับ บ่อยค่ะ ฉันกับเมธเราเป็นคนรักกัน ท่านครับ ผมขอพักการพิจารณาคดีสักครู่เพื่อคุยกับลูกความครับ ไม่ต้องคุยค่ะ ฉันมีสติดี ฉันรู้ตัวว่าฉันกำลังพูดอะไรอยู่ นี่ก็ฟังมาตั้งหลายวันแล้วไม่เห็นจะมีใครพูดความจริงเลยสักคน ฉันขอพูดความจริงในมุมของฉันบ้างได้ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องห่วง ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะพูดอะไร ศาลอนุญาต คุณบัวบงกฎกล่าวหาว่าฉันเป็นมือที่ 3ทำลายครอบครัวของเขาพัง แต่ความจริงครอบครัวของเขากับปรเมศพังตั้งนานแล้ว เขาสองคนมีปัญหากันตั้งแต่ก่อนจะรู้จักฉันด้วยซ้ำ ตั้งแต่แต่งงาน ป้าก็ไม่เคยเจอหนูลินกับสามีเลย แล้วนี่สามีไม่ได้กลับมาด้วยกันเหรอจ๊ะ ถ้ากลับมาก็เห็นแล้วสิคะ แล้วเมื่อไหร่จะมีหลานละจ๊ะ แม่อยากอุ้มหลานจะแย่แล้วนะ
ก็คงต้องรอให้ลินมีสามีใหม่ก่อนนะคะ เพราะว่ากับคนนี้เราเลิกกันแล้ว แค่นี้ใช่ไหมคะที่คุณป้าอยากรู้ ลิน แม่อยากอุ้มหลานตั้งแต่เมื่อไหร่คะ ลินพาแม่ไปห้องน้ำหน่อยจ้ะ เพื่อนแม่พูดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ลินบอกแล้วไงว่าลินไม่อยากมา สวัสดีค่ะท่าน เจ้าสัวคุยกับท่านผู้ว่าอยู่ทางโต๊ะที่ด้านโน้นนะคะ เชิญด้านในเลยค่ะ ลินไม่ไหวแล้วลินจะกลับ อุ๊ยกลับไม่ได้นะลูก เดี๋ยวพ่ออ่ะเขาจะพาเราไปรู้จักกับท่านผู้ว่าแล้วก็คนอีสานกลาง เวลาเราไปติดต่องานแทนพ่ออ่ะจะได้คุยกันได้ง่ายๆอะจ้ะ งั้นถ้าท่านผู้ว่าว่างแม่ก็โทรตามลินกันแล้วกัน ขอไวน์แดงแก้วหนึ่งค่ะ มูฟอ่อนไหวเหลือเกินนะ นี่มันอะไรกันเนี่ยบัวใจเย็นๆก่อนบัวงานมันเพิ่งเริ่มเองนะบัวแล้วอยู่ดีๆคุณอยากจะมากลับตอนนี้ทำไมเนี่ย แล้วจะให้บัวนั่งขังกับเรื่องแย่ๆของคนอื่นแบบนี้เหรอ บัวทำไม่ได้จริงๆแม่ เนี่ยเขาจะร้องไห้อยู่แล้ว ไม่สงสารเขาบ้างเหรอ มันเป็นการแหย่กันเล่นมันคือความรักความเอ็นดูไอ้เอ๋เนี่ยมันไม่คิดอะไรเลยนะบัวกลับไปนั่งก่อน ตายกันบัวไม่ไหวจริงๆบัวไม่ไหวแล้วบัวจะกลับ เดี๋ยว บัวจะกลับบ้าน เดี๋ยวก่อนบัว อะไรของคุณเนี่ยวันก่อนๆวันอื่นที่ผมมาออกงานแล้วผมทิ้งคุณไว้อยู่บ้านกับลูกเนี่ยคุณก็บอกว่าคุณเหงา วันนี้ผมก็พาคุณมาแล้วไง แล้วคุณมาเป็นแบบนี้คุณจะให้ผมทำยังไงเหรอ งั้นบัวจะพาลูกกลับกรุงเทพ เดี๋ยวบัว เราคุยกันแล้วนะผมต้องทำงานที่นี่นี่คุณจะทิ้งผมเหรอ ก็เสาร์อาทิตย์แม่ก็ไปหาบัวลูกที่กรุงเทพแล้วกัน เดี๋ยวบัวเดี๋ยวก่อนคุยก่อน คุณเป็นอะไรของคุณอ่ะ บัวบอกว่าบัวไม่ นี่ ไหว บัว แอลกอฮอล์ช่วยให้ลืมปัญหาไปได้สักพักหนึ่งนะคะ ไม่ได้ตั้งใจจะแอบฟังนะคะ แค่มือได้ยิน ขอบคุณนะครับ เชื่อว่าฉันเข้าใจภรรยาคุณนะคะ ฉันเองก็ทนเพื่อนแม่ไม่ไหวก็เลยต้องหนีออกมาเหมือนกัน ไม่เหมือนกันหรอกครับภรรยาผมเนี่ยไม่ใช่แค่หนีออกมาจากงานนะแต่กำลังจะหนีผมกลับกรุงเทพแล้ว แบบนี้ก็แสดงว่าแฟนคุณเขาทนคุณไม่ไหวอะสิคะ ผู้ชายก็แบบนี้แหละค่ะ ชอบทำให้ผู้หญิงเจ็บ แล้วก็ไม่รู้ตัวกัน แต่ผู้หญิงก็ทำเหมือนกันทุกคนเลยครับ ผู้หญิงเขาไม่ทำให้คนที่รักเจ็บหรอกนะคะ เขารู้ว่าอะไรควรทน อะไรควรทิ้ง คุณเพิ่งมาทำงานที่นี่เหรอคะ ฉันไม่เคยเห็นหน้าคุณเลย ผมย้ายมาได้ประมาณ 6 เดือนแล้วครับ แล้วคุณเพิ่งย้ายมา อ้าวลิน มาอยู่นี่เองลูก พ่อเรียกไปไหว้ท่านผู้ว่าละ อ้าวรองเมธ คุณหญิง นี่รู้จักรองเมธด้วยเหรอลูก ลูก ค่ะ นี่ออนลินเป็นลูกสาวดิฉันค่ะ อ๋อ นี่คุณปรเมศเป็นรองผู้ว่าจ้ะ สรุปคุณก็คือลูกสาวของคุณหญิงแล้วก็เจ้าสัวคาระ ยินดีที่ได้รู้จักอย่างเป็นทางการนะคะ รองเมธ ยินดีครับ หลังจากนั้นไม่กี่วัน บัวบงกฎเขาก็เก็บข้าวของย้ายกลับกรุงเทพไปกับลูก แล้วเขาก็หายไปเลย
เขาไม่กลับมาเยี่ยมสามีที่วัดสันบุรีอีก ฉันอยากจะถามท่านว่าแบบเนี้ยยังจะเรียกว่าทั้งสองคนมีชีวิตแต่งงานร่วมกันอยู่อีกเหรอคะ จำเลยศาลเข้าใจประเด็นของจำเลยนะ แต่ตราบใดที่โจทย์ยังมีทะเบียนสมรสอยู่ เขากับสามีก็ยังเป็นสามีภรรยากันโดยชอบด้วยกฎหมาย ทำไมถึงตัดสินจากกระดาษใบเดียวล่ะคะ ทำไมไม่ดูจากการกระทำในช่วง2 ปีที่ผ่านมา ฉันคือคนที่เข้าใจเมธ ฉันเข้าใจเขามากกว่าภรรยาของเขาด้วยซ้ำ คนที่อยู่เคียงข้างเมธก็คือฉัน คนที่คอยดูแลห่วงใยเขาทั้งตอนทุกข์และตอนสุขก็คือฉัน ส่วนผู้หญิงที่มีทะเบียนสมรสกลับทิ้งเขาไป เมื่อเช้านี้เพื่อนผมก็โทรมาบอกแล้วนะบัวว่าเขานัดหมอหัวใจที่นี่ให้แล้วอ่ะ หมอคนนี้เขาเก่งมากอ่ะ แต่บัวไม่อยากให้โน้ตต้องเปลี่ยนหมอแล้วนี่คะ ถ้าไม่งั้นเนี่ยทุกอย่างต้องเริ่มต้นใหม่หมดเลยนะ บัวสงสารลูก น้อง บัว ผมว่าคุณบอกผมมาดีกว่าว่าจริงๆแล้วที่คุณไปเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าลูก แต่คุณไม่พอใจในตัวผมเหรอ มาพูดตอนนี้มันก็ไม่มีประโยชน์ละ นี่เดี๋ยวก่อนสิ โน้ต บัว โน้ตลูก โน้ตอยากอยู่กับพ่อค่ะ โน้ตลูก ที่เนี่ยมันไกลจากหมอของโน้ตนะลูก ถ้าเกิดว่าอาการกำเริบขึ้นมาแบบวีคที่แล้วอะแล้วแม่พาไปส่งโรงพยาบาลไม่ทันเนี่ยก็แย่สิลูกนะแม่เป็นห่วงลูกนะนี่ลูกไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เนี่ยพ่อเขาไปหาเราแล้วล่ะ บัว สัญญานะคะพ่อ สัญญาสิลูกน้องครับน้องกลับไปกับแม่ก่อนนะแล้วเดี๋ยวพ่อจะคุยกับแม่อีกที แต่ไม่ต้องห่วงนะลูกเสาร์อาที่นี้เดี๋ยวพ่อก็จะรีบกลับไปหา เป็นเด็กดีนะครับ ครับ สัญญาอีกทีนะคะ สัญญาลูก ไปนั่งรถเล่นกันไหมคะ ผมขออนุญาตอยู่คนเดียวดีกว่าครับ ดีเลยค่ะ เพราะว่าลินก็อยากอยู่คนเดียวเหมือนกัน เอางี้ไหมคะ เรามาอยู่คนเดียวด้วยกัน ลินสัญญาว่าลินจะไม่กวนคุณค่ะ ถ้ามันคือรักทำไมต้องพยายามถ้ามันคือรักทำไมต้องมีคำถามจนได้สบตาของเธอคนนั้นก็ทำให้ฉันได้เชื่อในคำว่ารัก นี่คุณจะนี่พูดอะไรหน่อยอะครับ ก็ให้คุณอยู่คนเดียวตามสัญญาไงคะ ฉันบอกคุณแล้วนี่ว่า ฉันจะไม่กวนคุณ นี่เมธเคยมาขับรถแถวนี้บ้างไหมคะเนี่ย ก็เคยบ้างครับ น
ทำไมล่ะ ไปสิ ครับครับคุณหนู ออกอีกแล้วเหรอ ค่ะ มีคนบอกว่าเห็นลูกเนี่ยไปกับรองเมธบ่อยๆ เมียเขาก็หายหน้าไปหลายเดือนแล้ว นี่เขาเลิกกับเมียแล้วเหรอ มั้งคะลินไม่ได้ถาม อ้าว แล้วทำไมไม่ถามล่ะลูก นี่รู้ไหมว่าคนทั้งเมืองน่ะเขาพูดถึงเรากับรองเมธว่ายังไง ใครจะพูดยังไงก็ช่างเขาสิคะแม่ ไม่เห็นต้องไปสนใจเลย ลินอยู่กับแม่แล้วลินแฮปปี้เขาเป็นที่ปรึกษาให้ลิน แล้วลินก็คอยดูแลเทคแคร์เขา เราซัพพอร์ตกันและกันก็ดีออกนี่คะ ว่างๆชวนเขามาทานข้าวกับพ่อนะพ่อจะขอบคุณที่เขาช่วยพูดกับม็อบชาวบ้านให้เมื่อวันก่อน แบบนี้แสดงว่าพ่อโอเคกับเมธใช่ไหมคะ ชาวบ้านที่นี่รักใคร พ่อก็รักคนนั้นด้วย มีอะไรค่ะเดี๋ยวบอกนะคะสวัสดีค่ะรองเมธคุณลิน สวัสดีค่ะ นั่งในห้องดีไหมคะ จะได้เป็นส่วนตัวหน่อย แล้วทำไมลินถึงนั่งตรงนี้ไม่ได้อะคะ งั้นตามสบายนะคะ ลินครับไปร้านอื่นไหม ลินอยากทานร้านเลยค่ะ ตอนแรกผมก็ถามคุณแล้วนะครับ ว่าจะไปกินร้านอื่นหรือเปล่า ก็ลินอยากกินร้านนั้นนี่ค่ะ ก็ได้กินแล้วไง แล้วพูดจะงอนทำไม ยิ้มหน่อยนะรู้ไหมเวลาคุณยิ้มเนี่ยคุณสวยที่สุดเลยรู้ไหม จริงๆนะคะ บอกว่าอย่าพูดค่ะกี่รอบแล้วไม่ นะคะยิ้มหน่อยนะคะคุณสวย แม่นะ ที่นี่สวยดีนะคะ อยู่ใกล้วสันต์บุรีแท้ๆ แต่ว่าลินไม่เคยมาเลย ผมเคยมาที่นี่นานมาแล้ว ผมว่า วันนี้มันรู้สึกเหงาๆไงก็ไม่รู้ ไม่เห็นจะเหงาตรงไหนเลยค่ะ โรแมนติกจะตาย ลินว่า ไม่ใช่ที่นี่ละมั้งคะที่เหงา แต่สำหรับคุณตอนนี้อะไม่ว่าที่ไหนก็คงจะเหงาหมดแล้วใช่ไหมคะ แต่สำหรับลิน ไม่ว่าจะที่ไหนก็โรแมนติกทั้งนั้นแหละค่ะเพราะมีคุณ คุณลิงครับลงก่อนดีกว่าครับลงก่อนครับ ได้ไหมฮะ ได้แป๊บนึงนะคะ ครับ เปียกหมดเลยค่ะ เปียกหมดเลยอ่ะ ลินไม่ได้เอาผ้าเช็ดตัวมา มี ด้ว ผ้าย ไหมไม่มีเหรอครับ ไม่มีค่ะ โอ้ย ไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยนด้วยอะค่ะ ไม่เป็นไรนะครับ ขอบคุณคุณลินมากนะ ที่อยู่ข้างๆผม
อด2 ปีที่ผ่านมา ฉันคือคนที่อยู่เคียงข้างเมธเขามีความสุขกับฉันมากกว่าภรรยายังบัวบงกฎหลายเท่า แทนที่เขาจะมาฟ้องฉัน เขาควรจะขอบคุณฉันด้วยซ้ำที่ช่วยดูแลเมธให้ คุณนนลินครับ พ่อนะครับทำแบบนี้จะแพ้คดีเอานะครับ ถึงฉันจะแพ้ก็แพ้ในศาลเท่านั้นแหละค่ะ ชีวิตจริงแม่เขารักฉัน แม่เขาไม่ได้รักเธออีกแล้ว เธอมันก็แค่เมียที่มีสถานะอยู่ในกระดาษใบเดียวเท่านั้นแหละ ถ้าเธอจะด่าใครที่ทำให้ครอบครัวเธอพัง เธอก็ด่าตัวเองเถอะ มีสิทธิ์อะไรมาตัดสินฉัน เธอรู้ทุกอย่างจากเมธและคิดว่ารู้ทุกอย่างอยู่กับครอบครัวฉันกันเหรอ นายโจทย์ควบคุมลูกความด้วย ทำไมฉันจะตัดสินเธอไม่ได้ ก็เธอทิ้งเขาไปเห็นกันอยู่อะเธออย่ามาเห็นแก่ตัวได้ปะ จำเลยควบคุมอารมณ์หน่อย ทำไมลินต้องพออะก็เรารักกันไม่ใช่เหรอแม่ก็บอกเขาไปสิ เจ้าหน้าที่พาตัวโจทย์จำเลยออกไป คุณยังอะไรอวอร์ดมันอยู่ใช่ไหมแม่คุณยังรักมันอยู่ใช่ไหม แล้วเจ้าหน้าที่ ทำไมลินต้องเย็นคุณยังรักมันอยู่ใช่ไหมแม่ นี่ต้องสติอารมณ์ก่อนอย่างนั้นเลยนะ ทนายโจทย์ทนายจำเลย เชิญที่หน้าบัลลังก์ ทำไมก็ตอบมาก่อนสิแม่ นี่ทำแบบนี้มันจะมีแต่เสียนะครับลิน ทำไมอะ ก่อนสิ ตอบ ใจเย็น คุณนะ ที่ทำให้ฉันชนะคดี ถ้าจะด่าใครที่ทำให้ตัวเองแพ้ ก็ด่าตัวเองค่ะ จะพูดอะไรก็พูดไปเถอะเพราะว่ายังไงแม่เขาก็รักฉัน แน่ใจเหรอ คิดดีๆนะ ว่าเขารักที่ตัวเธอ หรือเขารักที่นามสกุลเธอ บัว เมธคะ เมธได้บอกเขาหรือเปล่าคะ ว่าหาดที่คุณพาเขาไปอ่ะ เป็นที่ที่เราค้างคืนด้วยกันครั้งแรก ไปครับ หลายอย่างที่ออนาลินพูดในศาลเนี่ย ฉันก็เพิ่งรู้เหมือนกัน เขาบอกว่าเป็นเพราะฉันทิ้งเมธเอาไว้คนเดียว เมธก็เลยเหงา แล้วก็เลยไปมีเขา ไม่เกี่ยวเลยเว้ยบัว นี่ แกอยู่คนเดียวแกก็เหงา ไม่เห็นแกจะมีใครเลย การแยกกันอยู่ไม่ใช่เหตุผลที่ใครจะต้องมีชู้นะเว้ย มันเป็นเพราะสันดานล้วน อยู่กันมา15 ปี ฉันคิดว่าฉันรู้จักเขาดีแล้วนะ เพิ่งมาเห็นตัวจริงก็ตอนที่เลิกกันนี่แหละ หรือจริง ๆ แล้วแม่ก็เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว แต่แค่ไม่มีโอกาส ดีขึ้นไหมครับ เดี๋ยวเราต้องกลับเข้าในศาลแล้วนะครับ แต่วันนี้ศาลจะไม่สืบพยานต่อแล้วนะครับ เพราะจำเลยให้การรับสารภาพแล้ว เดี๋ยวศาลจะนัดฟังคำพิพากษาอีกทีน่าจะประมาณเดือนหน้าครับ ๆ ไม่ต้องรอให้ศาลตัดสินแล้วค่ะ ยังไงบัวก็จะชนะแน่นอน แบบนี้บัวจะได้10 ล้านเลยไหมคะ ไม่น่าจะถึงครับ แต่เท่าไหร่ผมก็ตอบไม่ได้ เพราะต้องแล้วแต่การพิจารณาของศาล คุณบัวไม่ต้องคิดมากนะครับ แค่นี้ก็เก่งมากแล้ว ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ย คงทนฟังไม่ได้ขนาดนี้ เจอเรื่องเมธมาแล้ว แค่นี้เรื่องเล็กค่ะ ตอนนี้คนที่ต้องทนเนี่ยไม่ใช่ฉันนะคะ แต่คือออนาลิน